สวัสดีครัสวัสดีครับบขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยเอออย่างงงว่าพวกเรากำลังหัวเราะอะไรเพราะพวกเราหัวเราะต่อเนื่อง หัวเราะตอนนั้นฉันกำลังนึกถึงภาพการเช็ดตัวของเจไทเกอร์และแมวลิงกินลิงเออเออเออเอมันอมันช่างคล้ายคลึงกับใครบางคนอ่าเเราออกำลังจะอยู่ในคลิปนี้นะครับเมรักได้แมวเลี้ยงรีแคปนะครับของ EP 3จุกี้กำลังพูดถึงซีนเช็ดตัวเนาะเออเดี๋ยวเรามาคุยอะไรแบบกันนั้นว่ามันมีอะไรเปิยังไงดคลิปบ้างก่อนค่ะอะไรอย่าเพิ่งเปิดคลิป คุยครับเปิดก่อน อ๋อเหรเปิอเหรอเหรอดคลิปก่อนี่ก็นคลิปแล้วเราก็เป็นคลิปเนี่ยไปรักด้วยแมวเลี้ยงรีแคปนะทุกคนนะก่อนจะไปฟังการก็อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe และหัวใจแชร์นะครับสำหรับคนมาใหม่นะครับแต่ว่าถ้าสมมติอยากสนับสนุนเราก็ตรงนี้เลยจ้าดู QR code ข้างล่างนี้นะจ๊ะโอนมาได้พร้อมรับ support เสมอจ้ะไปรักด้วยแมวเลี้ยงแล้วอย่าลืมไปเราด้วยนะจ๊ะเธออ่ะ ถูกต้องใช่โอเคคราวนี้มาพูดถึงซีรีส์กันบ้างอืมมาไอมีค่ะประเด็นอะไรแบบไหนอย่างไรจะพูดแบบไหนก็จะเอาอย่างไรยังคงยืนยันว่าเป็นซีรีส์ที่มวลมันดูได้เรื่อยอืมๆมันเรื่อยๆมันไหลๆแต่มันดึงดูดให้เราไปเรื่อยๆเหมือนกันติดตามด้วยความที่มวลมันดูอุ่นมันดูแบบความสัมพันธ์น่ารักใดๆอย่างเงี้ยมีสัตว์เลี้ยงมีแมวมีอะไรมันก็เลยแบบโอเคดึงให้เราไปได้จนจบเพลินโอเคถ้างั้นขออนุญาตพูดอย่างนี้นะคะเป็นการสรุปความของจุกกี้นะคะคืออย่างนี้คือจริงๆลองสังเกตดูมวลเรื่องเนาะมันจะมีวิธีการเล่าแบบตะวันออกนี่ที่หมายถึงก็คือญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีเส้นเรื่องที่สวิงสวายแต่มันมีมิอืติของมการแสดงแล้วก็มิติความสัมพันธ์ของตัวละครด้านลึก นึกออกไหมคือมันมีสถานการณ์ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นไม่อืว่าจะมแง่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะแง่ลบหรือแง่บวกแต่ว่าเส้นเรื่องไม่ได้เป็นหมายความว่ามันไม่ได้มีเส้นเรื่องหลักมาเล่าอ่ามันอ่าไม่ได้มีโมเมอ่านตัมของบางสถานการณ์มาบังคับแต่ว่ามันอืมมีสถานการณ์ที่มันเป็นตัวสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร เออแบเออบนี้นึกออกเพราะฉะนั้นวิธีการเล่าของมันเนี่ยมันก็จะเล่าแบบเซนนิ่งๆแต่ในความนิ่งนั้นมันมีมิติเชิงลึกในสภาวะอืมเออของเอออารมณ์นะครับเราอืมจะสังเกตเห็นเลยว่าวิธีการแครี่ของตัวละครนะจะแครี่โมเมนตัมแนวลึกแล้วจะเล่นละเอียดมันจะมีความละเอียดของสภาวะทางอารมณ์มันไม่ได้มีเส้นที่บอกว่าเดี๋ยวคนนั้นไปนู่นเดี๋ยวคนนี้ไปนั่นเดี๋ยวฉันต้องทำอันนู้นเดี๋ยวฉันต้องทำอันนี้แล้วได้อะไรทำอันนู้นแล้วได้อะไร แต่มันจะเป็นเรื่องเล่าแบบเรื่อยๆเหมือนกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราที่มันมีแบบใช่1 2 3 4แต่มันไม่มีอะไรนี่หว่ามันก็ไม่มีอะไรเลยแต่ในความไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันเกิดการพัฒนาการทางความรู้สึกของตัวละครที่มีต่ออีกตัวหนึ่งอย่างชัดเจนอืมอ่านี่พอคือวิธีพี่ปอยพูดการเล่าแล้วจะนึกถึงว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่มันเป็นมีเหตุการณ์ในตอนแล้วจเรื่องราบในตอนวปกติใช่เป็นเรื่องราวปแล้วในกติขตอนก็จะองของเราจบในตอนของอ่ามันแต่ว่าอันเนี้ย มันก็จะมีพัฒนาการของมันในแต่ละถูกตอนถูกเนี่ยถูกซึ่งอันเนี้ยคือสามารถเห็นได้ค่อนข้างเยอะมากสำหรับงานแบบญี่ปุ่นอืมงานอืสายมเซนอืมงานสายนิ่งๆที่มันเป็นเหตุการณ์ปกติของชีวิตประจำวันเลยแต่ในสถานการณ์เหตุการณ์ปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์ด้านมิติอ่ามันสร้างมิติด้านความสัมพันธ์ของตัวละครที่ชัดเจนอืมแต่ในความชัดเจนมันจะมีความคลุมเครืออะไรบางอย่างที่มันสามารถขยายผลแล้วก็ใช้การแสดงตรงนั้นอ่ะมันออกแอคชั่นให้เราเล่าให้เราฟังมันอืมไม่จำเป็นต้องมีบทที่พูดถึงการเป็นไปของเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หนักแบบไม่ได้มันไม่ได้มีโมเมนตัมของเส้นเรื่องแบบนั้นแต่มันมีโมเมนตัมของมิติของความรู้สึกของตัวละครแบบนี้ประมาอืมณนั้นอืมชัดเจนเนาะเคลียร์เนาะซึ่งสถานการณ์แบบเนี้ยตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่ต้องแสดงสภาวะความรู้สึกทางอารมณ์ได้ค่อนข้างลึกและเล่นละเอียดแล้วมันเหมาะกับ2 คนนี้เลยเนาะวิธีกาจริงรเล่าเรื่องเนาะแบบแนวนี้อะไรเงี้ยดูเหมาะกับ2 คนนี้มากๆเลยเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่าทุกคนเห็นด้วยมาก
ซีนเกา อืมอืซีนมเกาหลังอะที่แบบเขาตังมันเงยเฉยหน้ามันนิดเดียวตามันนิดเดียวแล้วแบบแล้วมองเนาะขออภัยเกสเจอร์ของบอดี้อะเห็นไหมคือแล้วมันแบบมันมีการไขหัวนิดหน่อยมันมีการขยับเลยโอ้ยมันดูแล้วแบบหูเล่นก็ละเอียดมากโทษโทษนะคะนี่คือการเป็นการเซ็นเซอร์เสียงตัวเองเหรอคะถูกค่ะตะกี้แล้วเจ็บคอแบบโอ้โหแบบหูดีแบบโน้ตทุกคนเนาะคือแบบหูจริงซีนนั้นคือหูอะไรวะ เนี่ยคือความสั่นสะท้านที่มันสามารถสร้างมิติทางสภาวะอารมณ์ของตัวละครได้อย่างชัดเจนมากแล้วมันจริงเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นเส้นเรื่องที่แตกต่างอืเป็นวิธีการมเล่าเรื่องที่แตกต่างเหลือเกินเลยเงี้ยโอ้ชัดเจนนะจริงแล้วเขาตามก็จะเล่นเป็นแบบอย่างที่พี่ปอมบอกมันจะมีท่ารองที่แบบเนาะอย่างนั้นน่ะอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ย ตรงๆนั้นจริตเนาะเอาตรงๆอะไรมันต้องมาแต่แบบนี้ทำแล้วเลยเหรอสวยอะไรเงี้ยนะอ่ะทำแล้วก็สวยนะก็นี่ไงมันสวยและดีมากนะเราก็เลยต้องโอ้ใช้คำว่าดัดจริตอะ ไม่ได้ว่า เนาะไม่ได้ว่าเขาตังกันลูกไม่อันนี้คือเป็นคำพูดสรรเสริญนะไม่ได้เป็นคำพูดแบบว่าด่าสรรทอเสริญตัวจริงๆนะวิธีการถ้าเป็นแสดงคำแบบเนี้ยของตัวละครพูดแต่เพราะว่าใครก็ตามแต่ที่เนาะทำให้เรารู้สึกดัดจท่าริตได้ทางใเราชอดบเลย ๆเนาะไม่เราโดยเฉพาะตาเขาอะที่ตาเขามีสายความตาคือแบบแป๋วความวาวแล้วสายตาเขาจะแบบเล่นด้วยสายตาได้แบบโอ้โหเอาไปเลยแล้วเหมาะกับเล่นแบบเด็กที่มีปัญหาแบบนี้เนาะอืเนาะมแบบไม่กล้าให้แม่กอดแล้วไม่กล้ากอดแม่อารมณ์เนี้ยคือดูแล้วแบบโอ้โหตายห่าแล้วแล้วหลุบตาพรึบพรึบเนาะแบบโอ้ยละเอีจริงยดไปไหนเล่นกับตอนดวงตาแรกฉันยังนี่คือแบบกลัวเลยว่าไปหาจอห์นวิกในห้องแม่ฉันแล้วเออกลัวพอมุดไปมันมาไปเจออะไรของแม่ขึ้นมาตายเลยนะคือเดี๋ยวเล่าอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนที่เขาคือเล่นเล่าเรื่องความรู้สึกของแม่ว่าแบบถ้าเป็นแม่ทำแบบนี้ก็ดึงเหมือนอุ้ยกันนะก็ดึก็ดึงงเหมือนกันรื้นแล้วนะดึงเนาะจริโอ้ง รื้โหนนะแต่หาแหละบอกเลยถ้าไปชาร่าเจออะไรในห้องแม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยฉันพร้อมไปตลอดเวลาเลยฉันบอก ไม่แต่ว่าซีนนั้นอีกหน่อยก็ไปละเจ๊เนอะเนอะแล้วโหพี่เฟรนเล่นไว้ดีอ่ะ โอ้อืมยที่สุดคือแค่เล่นกับแมวอ่ะนึกออกปะเออเอาตรงๆนะพี่ไม่ได้ทาสแมวนะพี่ไม่ได้เป็นทาสแมวนะยังรู้สึกเลยโอ้โหมันทำไมให้มันเล่นได้ดูแบบเป็นคนที่แมวมันน่าสงสารขนาดนั้นแล้วคนนี้มันถึงอุ้มชูแมวได้ขนาดนี้วะอ่ะโอ้เนาะรักมาถึงกคือรัแม้ว่าแมกมากจวจะกัดริงจะอะไรก็แบบรู้นะว่าแบบแผลเฟกเอาตรงๆคือๆเอเรารู้อสึกว่าแผลมันดูเกินจริงแต่สภาวะเอาตแล้วรงๆนะโทนสีช่วงเวลาทัมมิ่งของเขาที่เขาเลือกอะเขาไม่ได้เลือกเวลาช่วงกลางวันหรือเปล่าปะมันก็อ่เลยไม่ได้ดูาแบบว่าดูแบบรุนแรงเลวไม่โดดร้ายสำหรับอะไรอย่างเงี้ยดูไม่โดดนึกออกปะเขาเล่าช่วงเวลาที่มันเป็นทัมมิ่งแบบตอนกลางคืนน่ะแล้วมันเป็นทัมมิ่งที่แบบมันไม่ควรจะมีคนมองเห็นกับแมวดำอะ อืมนึกออกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไปบอกหูมันอยู่ในซอกนั้นนะมันจะไปอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันตายละคือเนาะเนี่ยมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่พี่รู้สึกว่าแบบว่าเนี่ยมีวิธีการเล่าแบบตอนออกมากๆที่แบบเออเออเลือกทัมมิ่งแบบนี้เลือกสเปซแบบนี้อะไรเงี้ยให้ให้ไทม์กับสเปซมันเล่าเรื่องบ้างอะโดยที่มันไม่ต้องใช้แอคชั่นของการแสดงหรือว่าตัวละครอะ แบบอืเนี้ยคือมันมมันมีแบบที่มันทำให้เห็นชัดเจนมากเนาะระหว่างซีรีส์แนวเล่าแบบเส้นเรื่องแบบสนุกเฟี้ยวโมเมนตัมดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันกลายมาเป็นใช้โมเมนตัมของสภาวะทางอารมณ์อะและมิติทางการแสดงอะในการอืเล่าอะมันมลดเนาะแต่ที่พี่พรบอกมันไม่เราดูแล้วมันไม่รู้สึกโดดอะสักอืกระตอนมเลยมันด้วยความที่เขาคุมทั้งแสงทั้งสี โทนเนาะโทโทนนทั้งหมดสีอ่ะขอืมนาดแบบชุดใดๆมันยังอืเป็นโทมนสีอบน้ำตาอุ่นลอะไรอย่างนี้อุ่นๆมันจะมีแค่ผ้าห่มอีสีส้มแป๊ดอันนั้นอ่ะซึ่งที่โดดเข้าใจว่าเอามาเพื่อที่จะลิงก์กับจีวรพระให้มันอืดูแล้วรู้สึกมอะไรอย่างนี้อืมมันก็เลยดูแล้วแบบไหลตลอดอย่างที่เราบอกกันเลยจริงๆมันก็มีมันเไม่ล็กๆสะดุดน้อยๆที่แบบหลุดๆนะแต่ก็
แต่ก็อิกนอไปเลย มันไม่เป็นนะสาระนิดหน่อเอยอ่ะนิดอหน่อยอะไรเงี้ยเออมันมีแต่แบนะมันมีบมันก็ไม่แต่ว่าแต่ว่าเขาคือพี่รู้สึกว่าเขาย้อมมาแล้วมันไม่ได้ดูแดดอืมจ้าอืมอืมมันไม่ได้ดูแดดจ้ามันดูทัมมิ่งที่มันทำให้รู้สึกแบบร้านนี้มันดูอบอุ่นอ่ะ พี่เนอะแต่ว่า EP 1 EP 2มันมีวิธีการเล่ายังไงที่ทำให้ตัวละครมันดู aggressive กว่านี้หรือเปล่าเข้าถึงยากกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจนกระทั่งมา EP นี้แล้วมันเหมือนแบบมันเริ่มละลายอ่ะกำแพงมันเริ่มถูกอืทุบอะไรมเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบว่าสีมันถูกทำให้อุ่นอือืมมมันดูมันสีเป็นร้านสีที่แบบในร้านน่ะน่าไปอุ่นมาจังตลอดทาเลยอ่ะงเนอะละเนอะอะไรอย่าสีงเงี้ยในร้านตั้งแต่ EP 1ก็อุ่นตลอดทางอ่ะพี่ปอนจริงสีที่ดูโดเพียงแต่ว่าดที่สุดดูอุ่นมาด้วยโดดที่สุดเลยนะที่ดูโดดที่สุดก็คือสีเน็กไทของจอห์นวิก สีแดงอ๋อ แค่นั้นแหละตอนนั้นแค่นั้นเลยนึกออกปะคือนอกนั้นคือไม่ได้แล้วมันพอมันไปอยู่แบบเนี้ยมันไม่ได้ดูแบบมันเป็นตัวสร้างคาแรคเตอร์ให้จอห์นวิกด้วยนะว่ามันเอเป็นจอห์นวิกจอริงๆอะไรอย่างเงี้ยเก๋ดีพี่ว่าพี่ชอบดีชอบนะอืมแล้วก็พอแล้วเรามันมันเป็นแบบวิธีการเล่าด้วยใช้เสียงคนเล่าแทนแมวอ่ะต่อให้ปากแมวไม่ขยับแบบแอนิเมตแบบ อ่าอ่าอืมแต่เราก็รู้สึกว่าจริงๆเขาไม่ได้เล่าเรื่องว่าแมวพูดได้แต่เขาอ่านความคิดแมวได้เขาได้ยินเสียงอืปากอะไรแบบมนั้นแมวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะใช่มันอืมคือมันก็เลยมันเนี่ยแหละนี่อีกหนึ่งอย่างนะมันไม่ได้ไปทางตะวันตกที่เวลาแอนิเมตปุ๊บแมวต้องพูดได้และต้องนะปากต้องขยับตามสิ่งที่แมวพูดคำพูดเออแต่พอเรื่องเนี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบพอมันเป็นทางวิธีการเล่าแบบตอนออกวิธีการเล่าแบบสายแบบเนี้ยสายเซนสายเงียบอะไรเงี้ยสายที่แบบว่าแนวนิ่งแต่ข้างในมันลึกอะไรเงี้ยมันเลยกลายมาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องปากขยับแต่ใช้วิอืมธีการเล่าเรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยเก๋พี่ว่าชอบอะไรเงี้ยเออน่ารักดีน่ารักดีใช่น่ารักแล้วก็แล้วก็เล่นคนนี้ดีด้วยจ้ะเราคงที่ต้องขอพูดถึงพูอีกดถึงคนไม่ได้หมอหมาหมอหมาหันกลับมาเขาเป็นเพื่อเปิดตัวนั้น พี่เจษพลพี่เจษพลผู้ขวันหลังอย่าโมยแมวใส่แว่นมานะคะผู้ขโมยแมวชาวบ้านใช่ไหมแรงมากขโมยแมวชาวบ้านเราใส่แว่นมาเมื่อไหร่โอ้โหพร้อมตายกันทั้งประเทศนะฉันบอกเลยเออเก่งไม่ไหว หล่อชิบหายเลยเนาะยืนยันว่าหล่อชิบหาย หล่อชิบหายเลยอ่ะ เออคือสมฉายาที่ขโมยแมวชาวบ้านจริงๆเพราะว่ามาถึงอ่ะโทษพอเป็นพี่เกตมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราเป็นเป็นเป็นเฟิร์สอ่ะเราจะแบบรู้สึกแพ้อ่ะโอ้โหหรอเสือแพ้หมาเหรอเอเลิอศมันจะรู้สึกแพ้เลยรู้เออนึกออกไหมเออมันจะแบบโอ้โหขคือนาดนี้เลยเหรอวะแล้วก็ประกาศหันไปมองประกายายลิงศศึกเงี้ยโอ้โหประกาศศึกกับกูเลยอย่างเงี้ยในการ์ดพี่วอลดูอย่าหันกับกูเลยมาใส่แว่นแล้วสว่างขนาดนั้นนะโอ้โหหรอเหมือนเอาสปอตไลท์ส่องแบบสาดลงไปเลยอ่ะไม่แล้วเขาเลือกคนที่เขาจะอบอุ่นด้วยอ่ะอืเนึกออกมมาออคือโอ้แบบว่าถ้าวงเขียวของฉันก็พร้อมแต่ถ้าเธอไม่ใช่วงเขียวเธอก็พร้อมฉันก็พร้อมเหมือนกันนะนึกออกเออปะแล้วแบเอบโอ้โหเออแบบคือแบบมึงจะต่อยกันได้ EP 1เลยไหมอะเอยเEP เจอออ กันปุ๊บมึงจะต่อยกันเลยไหมอ่ะโอ้อีพีแรกเจอกันปุ๊บมันวางมวยค่ะเนี่ยเออคือเอาเลิศนะให้รู้เลยแหละว่าตัวเนี้ยเอคือตัวเขอย่าขวัญสันประสาทแน่นอนอ่ะเอาเอดีอๆแล้วมีผลแล้ว ในหลากหลายอีพีแน่ฉันว่าจริงแล้วประเด็นคือยายลิงสนิทอีกอ่ะโอ้โหขนาดเราคือสนยังไม่ให้เบอร์เลยอ่ะทำไมเขาขอแป๊บเดียวเนี่ยได้เลยอย่างเงี้ยแต่เบอร์ส่วนตัวทำไมอ่ะงอนนะเนี่ยอะไรอย่างงี้ก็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 โตต้องมาด้วยกันก็ต้องยอมันก็ไม่แปลมว่าแบบกแต่ก็พอดีอีกคนหต้องยอมนึ่ง obvious กว่าหน่อยนึงไง อืมถึงเนื้อถึงตัวพูดปุ๊บหยอดปั๊บใดๆรู้ทันทีคนที่อยู่ข้างๆรู้ปั๊บนึงขนมครกเหรอคะหยอดเก่งนี้เอ้ยฉันกลัวมาชอกบเอออยากพี่เกเห็นสภาตที่ดีเลยนะพเหมือนกันนะเราอยากเห็นพี่เกสตีกับเฟิร์สเหมือนกันนะจะออกมาเป็นเวอร์ชันไหนวะคนหนึ่งก็ฉันอยากคนหนึ่งก็ละมุนคนหนึ่งก็ละมุนอ่ะอุ๊ยอันนี้แอบคาดหวังนะแอบคาดหวังว่าแบบ ได้เล่นกับกูมากเลยใช่ไหมแล้วกูไปลากอีกคนหนึ่งมาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาไอเนี้ยมาเอาดัมเมเชียนมาอะไรเงี้ยแล้วดัมเมเชีว้ายนกลาย
ใบพีอย่างเงี้ยได้ปะใบละพีอะวะ จะมาหรือเปล่าไม่รู้อย่าก็อย่าเป็นเอาสร้าไปแน่นะงความถ้าสมมติว่าคาเป็นแบบสเปดหวังเชียลเกสค่ะนะไม่ไม่แน่ไงมันจะได้แบบอ้าวว่ารับเชิญมันเอามาตัดปลอมได้ไงมันก็ต้องเอาแบบว่าไปเอาแบบนึกออกไหมเนอะก็ต้องเอาหมายใหญ่มาแล้วหมาใหญ่มาก็ปะเป็นอาจจะเป็นแบบคนไข้ที่พาหมามารักษาอะไรอย่างงี้เออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมาไม่ใช่ช้อนไปแมวแล้วคือหมาไงเป็นหมาแล้วไงเอออะไรอย่างเงี้ยเป็นหมานึกออกไหมใช่เออหรือจะโกแมวด้งโกลก็ปล่อยเด้นให้ก็ได้พี่เสือเขาอะไรจัดกาอย่างงี้รโกลเด้นเหรอใบเออละพี ว้าอะไรอย่างงี้ยเราก็คิดไปไกลนะแค่เอาดีคิดก็เขินละเราๆคิดไปได้อยู่แล้ว แต่เฟิร์สต้องสู้นะลูกเฟิร์สจะมัวเทพบุตรอย่างนี้แบบเดี๋ยวไม่ได้ต้องดุแบบนี้มั่งต้องเอแบบเอต้องให้ผมอดุนะอย่างเงี้ยต้องมีอย่างนี้เอบ้างลูกอมันเอถึงจะจะไปแบบจะไปยอมเขาหมดเขาไล่กลับบ้านแล้วก็กลับอะไรอย่างอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันต้องมีเขาเป็นคนแสมั่งลูกนดีเอเขาเป็นแสเอนดีอไงแล้วเห็นรู้ผมกระยังว่าดกแล้วก็ไม่กล้าจับแล้วรู้ยังว่าเขาเออตังช่างอ้อยเห็นไหมลูกเห็นไหมคือหลับแล้วก็แบบเนี่ยแฟงว่าแล้วก็ตื่นมาแล้วอืมแล้วอะแล้วไรอย่างเงี้ยยิ้มด้วยนะเออเออแล้วยอบนางวางแผนมาตั้งแต่แรก หล่ออันวางเนี้ยเจ๊จู่แผนอีกแล้วเหรอค่ะใจเย็นค่ะอันนั้นเธอฉันค่ะเชื่อฉันฉันเชื่อนางวางแผนตั้งแต่แรกปกติแล้วเนี่ยเวลานอนนางไม่ใส่ชุดนอนอย่างนี้หรอกนะแต่พอวันนี้เห็นไทเกอร์อยู่นางก็เลยใส่ชุดนอนแบบมีกระดุมให้เขาปลดได้ง่ายอ๋อ ๆจะได้มาเช็ดตัวจุกี้อืการที่มตัวละครเนี่ยนะมันจะมีอะไรที่ละไม้ขายเรื่องราวบางอย่างในความในใจของจุกี้ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องวางแผนนะนกออกปะ ฉันเชื่อฉันเชื่อว่าฉันเรียนมาก่อนหรอฉันเรียนมาก่อนวันถ้านี้คือเรีเอาตแผนรงๆเลยการยนมาก่อของเธอเรียนนนางมาเธอได้ใช้ไหมเอาดีฉันน่ะไม่ได้ใช้เลๆยฉันก็อยากจะใช้อยู่เออก็แต่ลูวอนหมอกฉันน่ะปอมใไม่ได้ดเรียนๆอย่างเงี้ย นะจ๊ะเขาไม่ได้เรียนนะจ๊ะเขาแบบเป็นก็คือเลิศอินเนตมาเลยใช่ลูกฉันนี่เลยอย่างนี้ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย เกิดมาได้เลยอย่างงี้ถูกโอ้ถูกถูกสุดแหละเอาดีๆไม่มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีการเล่าเรื่องไงว่าแบบว่าถ้าใส่เสื้อยืดมันก็ต้องแบบกระตึกอย่างงี้ไงนึกออกเอปะไม่อมันได้หรอก็จะตึมันกไม่ได้โอ้อ่ะมันก็ต้องขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับอย่างเงี้ยนึกออกปะเนางออวางแผนตั้งแต่แรกแล้วแล้วไม่มันก็งั้นนะต้องมีมันก็มีความสุภาพมันต้องดูเห็นไหมล่ะว่าแบบว่าหลังจากนี้ต่อไปชุดนอนชุดนี้จะออกอีกไหมเถ้าไม่ออออกก็ต้องทุบคุณกรณ์พรหมนิยมซิล เครับนึกออกออไหมเพื่อฉากนี้ฉากเดีไม่ยวซีนเดียวไปได้เออแต่เอต้องดูไปอไม่อย่างนั้นนะถ้านางไม่ได้วางแผนมาก่อนนะไม่อย่างนั้นนะคืนก่อนหน้านางต้องชวนไปนอนบนห้องแล้วมานอนเบียดอะไรกับตรงอันที่นอนแมนั้นแผนหนักกวว่าค่ะเขามานอนกับแมวเพราะเขาตามแม่ถ้าแมวมาถ้าแมวป่วยแม่มานอนกับแมวค่ะไม่ได้อืยินเลอ๋ยออืมเขาไม่ได้แบบว่าจงใจมาลใส่งมานอร้านยกับใส่ผู้ชาร้ายเขาลงยมานอนเหมือนที่แม่เคยนอน เออเขาปรับอากาศกล้าวขนาดนั้นเออลมเสียจุกกี้หล่อนนี่มันช่างใส่ร้ายตอนแรลูกฉันจริง กอ่ะตอนแรกฉันฟังเหตุผลที่นางลงมานอนข้างล่างนะนอนไม่หลับอ่ะฉันนึกว่าแบบกลัวผีเอ้ยนอนคนเดียวมาตั้งนานกลัวผีในวันนี้มันอะไรอย่างเงี้ยเจค่ะอืมอืมแล้วได้ระลึกหรือยังว่าเขามีเหตุผลระลึกได้หรือยังละเหเหตุผตุและลเธอทำไมเอ้ามันเป็นยังไงเหตุผลเธอเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นข้ออ้าทำไมหรองอืมเอ้า ฉันรู้ทันเธอนะยินลี โอเคจุกี้เอางี้ขออีกทีขอพูดอีกครั้งอย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองไปไปวางไว้ให้กับตัวละครนะคะเอาดีๆนะคะอืเออแต่ลูกคือพี่เชื่อว่าคนที่เป็นแบบทาสแมวดูเรื่องนี้แล้วจะยิ้มดูเนาะแล้วจะน่ารักมีความสุนะขเพราะว่าแมวน่ารักทุกตัวเลย จริงแมวน่ารักทุกตัวเลยขนาดเราไม่ใช่ทาสแมวเรายังรู้สึกเลยว่ามันเนาะรักว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซีโร่แบบเราก็ไม่รู้เนาะด้วยความที่เราไม่เลี้ยงแมวเราไม่ได้เป็นทาสแมวว่าอาการของแมวป่วยมันจะเป็นแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะโอ้คือฉี่เป็นน่ากลัเลือดอะไรอวจัดย่างเงี้ยเลยหน่ากลัวรือเปล่าอ่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็คือมันทำออกมาได้อย่างแบบน่าสงสารว่ะอะไรอย่างอืเงี้ยคือมแล้วกำลังพอดีมันกำลังน่าสงสารนะที่ยังไม่ได้เป็นแบบเวทนาน่าเวทนานึกออกปะมันเลยอืดูมแบบมันสามารถเล่าเรื่องได้แล้วจิตเราไม่ตก
อืมอืม ก่อนมันเนี่ยแหละวิธีการเล่าเรื่องแบบเนี้ยแบบตะวันออกจะเป็นอย่างอารมณ์แบบเนี้ยคือมันไม่ได้ทำให้จิตหน่วงไปขนาดนั้น แต่ทำให้แบบว่าแค่แบบเลสขึ้นประเด็นขึ้นมาให้มันเกิดการขยายผลทางมิติทางอารมณ์ได้อะไรแค่นั้นเองอืก็มต้องชมนะเอาจริงเพราะจริงว่าการไดเรกประมาณนี้เนี่ยมันถ้ามันเยอะไปมันก็จะเละเนาะมันหาเลถ้าเวลมันน้อยไปยากเนาะมันก็ไม่อืถึงมอืมอืมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไม่ใช่ไดเรกที่คนไงใช่อืมันมกลับกลายเป็นแมวแล้วบางทีคือฟีลลิ่งอย่างที่เราคุยไปEPที่แล้วเชื่อได้ว่าคุณกรณ์พรหมน่าจะเก็บฟุตแมวไว้เยอะ แล้วจรินางน่างจะเป็นทาสแมวมหาการเหมือนกันนะเอาดีเพราะว่ามันถึงจะได้เห็นหลายแองเกิลหลายอาๆรมณ์หลายมท่วงท่าที่แบบมันสามารถที่แบบแพรเฉยเฉเล่นเนาะอะไรยนั่งยังไงสวยได้สอะไรอย่างเงี้ยวยใช่ไหมนอนในเอหลุมออย่างเงี้ยนอนในหลุมเอแล้วขดอขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะโดยปกติแมวมันอยู่ไม่อยู่กับที่อยู่แล้วไงมันน่าถูกไหมจะแบบว่าเออ่ะอถ้าเป็นแมวถูกฝึกมาก็ยังโอเคนะก็ยังเข้าใจอืได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีเห็นแล้วรู้สึกแบบเอาตรงๆไม่ใช่ทาสแมวแต่เห็นแล้วรู้สึกน่ารักน่าจริงรักเลยจริงจริงเฮ้ยเอาล่ะประมาณนี้แม้วันนี้มีได้อะไรจะจ้าพูดคุยอีกไหมเอางี้เราอยากให้ทุกคนมาพูดมาคุยกับเราดีไหมว่าใช่แบบว่ารู้โดยเฉพาะสึกแบบไหนโดยังไงยเฉพาะบ้างอืม โดยเฉพาะทาสช่วเออยมาบอกโดยเฉหน่อยว่าพาะทาสก็ที่บอกหน่อยเขาบอกอย่างเงี้ยใดๆหรือใครหรือเปล่ามีความรู้เรื่องแบบแมวป่วยแล้วแบบเป็นเลือดแบบนี้อะไรขคืออะไรนาดนี้อะไรยังไงเงี้ยก็มาเล่าอะไรเงี้ยให้เราฟังแชร์ได้หน่อยหรือว่าบอกว่าเอ้ยแม่เขาตังแม่เฟิร์นมาคุยกันด้วยก็ได้เนี่ยออกมาว่าลูกว่าฉันเล่ลูนแบบไหนกเนี่ยยังไงมารยาสาไถขนาดไหนอ่จะรออะไรกันาเล่าอืมามไหนลองเล่าซิว่าใครอ่อยใครเล่าก่อเนอ่าอออุ๊ยใครเป็นอ่อยดีว่ะแฟนคลับพี่แคทหรืออ่าพี่ลิพี่ฟแล้วก็เพี่ลิฟไปทำหมอออไหนอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เอเล่าหน่อยอนุ่มมากหล่อเหลืก็มาเมาอเกินก็ได้ใช่เออ หล่อขึ้น ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบได้จ้าคุณทุกการติดตามและทุกการสนับสนุนนะครับแล้วขอบคุณมากไปกว่านั้นนะครับอย่าลืมนะจ๊ะ QR code ด้านล่างนี้นะจ๊ะฝากด้วยนะครับเอาละครับวันนี้พวกเรา3 คนคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าคอนเทนต์อะไรรออยู่นะฝากรอดูก่อนนะจ๊ะแต่วันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบบายบาย